เมื่อวานผมไปตัดหญ้าที่นาครับเจอนกนางแอ่นบินเต็มเลยครับแรกๆก็ตกใจนะคิดว่าผมไปบุกอาณาจักรใครหรือเปล่าแต่ดูดีๆเอ้านกนางแอ่นจริงๆแต่ไม่ใช่นกนางแอ่นกินรังนะครับยังไม่ได้รวยขึ้นนะครับไม่ได้มีรังนกแสนแพงอยู่แถวนี้ตัวนี้เขาบินมากินแมลงครับซึ่งมันแปลว่าพื้นที่ตรงนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่มากๆแมลงเยอะน้ำดีลมดีธรรมชาติก็ยังทำงานของมันอยู่ครับคือถ้าพื้นที่มันมีเคมีเยอะระบบนิเวศพังนกพวกนี้จะไม่มาเลยนะแต่ของผมบินเล่นกันเหมือนสนามเด็กเล่นเลยครับผมก็เลยอุ่นใจครับเหมือนธรรมชาติมันกำลังบอกว่าเฮ้ยก๊อฟตรงนี้มันไปต่อได้นะตอนนี้ก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆปลูกต้นไม้จัดการพื้นที่ไปเรื่อยๆไม่รีบมันคือเรื่องเล็กๆที่ทำให้ผมมีความสุขครับวันนี้ธรรมชาติมันไม่พูดแต่มันส่งนกมาบอกแทน